เราไม่ได้อยากจะโชว์อาร์คิเทคเจอร์เพราะว่าสิ่งที่เราว่าบ้านหลังนี้มันเด่นเกินกว่าอาร์คิเทคเจอร์ไปแล้วคือการทำพื้นที่สีเขียวในบริบทที่คนอื่นไม่ทำกันอันนี้แหละคือหัวใจหลักของบ้านหลังนี้ก็เราเห็นต้นไม้เยอะเลยนะแต่อาร์ตก็บอกว่าอาร์ตคิดถึงพวกเรื่องของบริบทรอบข้างเยอะมากๆใช่ก็คือเนื่องจากบ้านมันอยู่ในซอยสุขุมวิท101เนาะแล้วซอยเนี้ยจริงมันคือซอยของชุมชนที่เขาเคยอยู่เดิมอยู่แล้วจะสังเกตว่าจะมีบ้านยุคสัก 20-30 ปีอยู่เยอะพอสมควรแต่จริงๆเส้นเนี้ยเนี่ยที่เราอัดกันอยู่เนี่ยแกจะเห็นเนาะว่ารถก็วิ่งผ่านไปผ่านมาตลอดเลยเราก็เลยรู้สึกว่าในชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยจริงๆบางครั้งมันก็มีรถติดด้วยเหมือนกันแล้วก็บ้านโดยรอบมันก็เป็นชุมชนเราก็เลยมองว่าการที่เราต้องทำบ้านหลังหนึ่งขึ้นมาในถนนเส้นเนี้ยมันมีวิธีการแก้ปัญหาเรื่องของความเป็นส่วนตัวของเจ้าของบ้านในบริบทแปลกๆใหม่ๆได้ไหมถ้าเป็นเราเมื่อก่อนในบ้านหลังเนี้ยในไซต์เนี้ยวิธีการที่ง่ายสุดของเราเลยคือทำผนังทึบหมดเลยแล้วไปเปิดคอร์ดในบ้านเพื่อบล็อกทุกอย่างออกจากโลกภายนอกเราก็จะไม่ได้ยินเสียงเนี่ยรถที่วิ่งไปวิ่งมานะครับแต่แน่นอนในบริบทนั้นน่ะเราก็มองว่าเฮ้ยมันไปทำลายสังคมที่เป็นชุมชนของการพักอาศัยหรือเปล่าเรามองตัวเองเป็นที่ตั้งขนาดนั้นเลยหรือเปล่าที่โฟกัสเฉพาะเจ้าของบ้านเราเลยสร้างคอนเซปต์ให้มันยากขึ้นในโจทย์ของตัวเราเองโดยการที่ว่าเฮ้ยบ้านหลังเนี้ย privacy แน่นอนแต่ทำยังไงได้ไหมคืนทุกอย่างให้กับสังคมชุมชนบ้างเพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเราเชื่อว่าเจ้าของบ้านที่สร้างบ้านใหม่เนี่ยพอย้ายเข้ามาในชุมชนหนึ่งเนี่ยคงคิดว่าอยากได้เพื่อนบ้านที่ดีแต่หลายๆครั้งดีไซเนอร์เองหรือผู้ออกแบบเองเนี่ยทำบ้านที่โชว์ identity หรือโชว์ความเป็นตัวเองเยอะจนเกินไปจนอาจจะไปทำลายบริบทของสังคมนั้นมันกลายเป็นว่าเราอยากได้เพื่อนบ้านที่ดีแต่เราดันเป็นเพื่อนบ้านที่ไม่ดีตั้งแต่ต้นมันดูแปลกแยกแล้วตัดขาดจากเขาแต่แรกเลยนะเขาอาจจะไม่ได้อินเหมือนกับเราหรือเหมือนกับเจ้าของบ้านก็ได้หลังนี้เลยชัดเจนง่ายๆเป็นโจทย์ที่เราสร้างขึ้นมาเองโดยที่เจ้าของบ้านอาจจะยังไม่รู้ในตอนเริ่มงานออกแบบก็คือเราอยากจะทำสวนครึ่งหนึ่งของที่ในที่ดินบ้านหลังเนี้ยในบริบทที่เป็นพับบิกได้ด้วยคือให้คนข้างนอกสามารถเห็นสวนได้ด้วยตัวบ้านน่ะมันโดนแบ่งพื้นที่สีเขียวกับตัวบ้านเป็นครึ่งนึงเลยเกิน 50% ด้วยซ้ำแต่ถ้ามองจากหน้าบ้านจะเห็นเลยครึ่งนึงด้านปีกซ้ายเนี่ยเป็นสวนทั้งหมดขวาเป็นอาคารแล้วบ้านหลังนี้เราทำสวนทั้งหมดเป็น5เลเยอร์ด้วยกันถ้าบ้านหลังอื่นเขาจะทำเป็นคอร์ด private ตัวเดียวหลังเนี้ยเราทำที่แก๊ปนั่งอยู่เนี่ย public area public garden เหมือนสวนสาธารณะที่อาร์ตบอกว่าคนทั่วไปเพื่อนบ้านก็ตอนเช้าเขาเดินไปเดินมาก็มานั่งตรงนี้ด้วยใช่ตอนที่แดดยังไม่ขึ้นพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นอ่ะคนที่วิ่งออกกำลังกายจากซอยอื่นอ่ะส่วนใหญ่ก็จะมาแวะวิ่งเข้ามาซอยเนี้ยหลังจากที่บ้านหลังนี้เสร็จนะเพราะว่าเวลามันวิ่งมามันเห็นต้นไม้เสียงนกบางครั้งมานั่งตรงบันไดบ้านมันจะไม่ได้ทำหน้าที่เป็นบันไดเสมอไปละมันเป็นที่นั่งของคนในชุมชนได้แค่มาแวะจิบน้ำหรือบางครั้งบางคนปั่นจักรยานมาอยากจะแวะพักแก๊ปดูซอยเนี้ยมันไม่มีที่เป็นฟุตบาทหรือที่ให้คนแทบให้คนเดินเลยที่เราคุยกันอยู่เนี่ยรถไม่ต่ำกว่า30คันแล้ววิ่งผ่านตลอดเวลาเลยมันอันตรายมากเลยดังนั้นมีที่พวกนี้ไว้ให้ก็ดีเหมือนกันเราไม่ได้เสียประโยชน์อะไรเลยเนี่ยคือแทนที่รั้วมันจะอยู่ริมถนนเซตรั้วไปนิดนึงที่ดินเราก็ยังอยู่ที่เดิมเพื่อนบ้านเดินมาจับใบไม้ได้สักนิดนึงก็ดีจริงๆก็พอจะนั่งได้นะนั่งได้แล้วสมมติในช่วงที่ไม่ใช่ชั่วโมงเร่งด่วนหรือว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราเชื่อว่ามันเกิดปฏิสัมพันธ์ของชุมชนเวลาเพื่อนบ้านเดินมาคุยเราว่าคนกรุงเทพมันหายไปละวิถีชีวิตแบบเนี้ยเหมือนคนต่างจังหวัดอ่ะมันจะมีการที่มายืนคุยกันหน้าบ้านหยุดคุยกันหน้าบ้านถ้าแก๊ปมองดูในบริบทซอยนี้ทั้งหมดทุกคนทำรั้วตันกันหมดจะไปยืนคุยกับเพื่อนบ้านยังไงรั้วมันก็เปิดไม่ได้จะชะโงกหน้าคุยก็ลำบากแต่เนี้ยมันมีแก๊ปให้การนั่งคุยหรือแม้กระทั่งเดี๋ยวถ้าเราเดินเข้าไปดูข้างในจะเห็นว่าตรงสวนลีลาวดีด้านหลังกำแพงเนี้ยมันโดนยกระดับขึ้นมา1 เมตรกว่าเลยทำให้เรายืนอยู่ข้างบนจะเห็นความเป็นไปของซอยทั้งหมด
คนที่เป็นเพื่อนบ้านนะยืนอยู่ข้างนอกสามารถคุยกับเราได้เลยโดยที่ไม่ต้องเปิดประตูรั้วแล้วเรายังมีความปลอดภัยอยู่ตอนนี้ยังนึกภาพไม่ค่อยออกนะแต่พอจะเดาได้ว่าตัวนี้มันมีสเต็ปขึ้นไปใช่เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูตรงนั้นกันดูได้ทีนี้ก็ยังสงสัยอยู่ว่าไอ้แนวคิดของการที่อาร์ตบอกว่าการที่จะทำบ้านปิดทึบและข้างในเป็น private courtyard อันนี้เหมือนเป็นเอาคอร์ดมาอยู่ด้านหน้าเลยนะใช่เป็น public เลยด้วยใช่มันก็ค่อนข้างจะเป็นแนวคิดที่เหมือนแบบโอ้เราไปคืนกำไรให้กับสังคมให้ชุมชนก็ยังสงสัยอยู่นะเชื่อว่าคนที่รู้ก็คงสงสัยแล้วเจ้าของบ้านเขายอมได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวให้อาร์ตไปเฉลยว่าได้ขึ้นอะไรเงี้ยทุกคนที่ชมรายการคงคิดว่าสถาปนิกมันบ้าหรือเปล่าอยู่ที่ทำสวนสาธารณะให้ชุมชนแต่แน่นอนนะต้องบอกแก๊ปก่อนถ้าบ้านหลังเนี้ยไปอยู่ริมถนนสุขุมวิทจริงๆเลยทำไม่ได้นะเพราะว่าไอ้บริบทที่เราสร้างตรงนี้ทั้งหมดอ่ะมันจะเป็นพื้นที่ที่ดีมากสำหรับคนที่เดินถนนทุกเย็นอาจจะมีคนมานั่งดื่มเบียร์มานั่งวินมอไซค์มานั่งคุยกันขยะทิ้งขี้บุหรี่ใช่ซึ่งมันไม่ได้แต่ว่าซอยเนี้ยมันทำได้เพราะว่ามันเป็นซอยที่มีแต่บ้านพักอาศัยอย่างเดียวแล้วคนที่มาเดินในซอยเนี้ยส่วนใหญ่ก็คือคนในชุมชนมันไม่มีเหตุและผลอะไรเลยที่คนนอกชุมชนมันจะมาเดินในซอยอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนริมถนนสุขุมวิทที่มันมีตึกแถวมีอาคารพาณิชย์มีอะไรที่คนมันต้องสัญจรไปมามันเลยทำให้บริบทเนี้ยเกิดขึ้นได้ไม่ใช่ว่าเรายกไปใช้ในทุกไซต์ได้โอเคนั้นเดี๋ยวเราพาแก๊ปเข้าไปดูข้างในนะครับเป็นสวนเลเยอร์ที่2อันนี้เรียกว่า Public Area นะแก๊ปเข้ามาในบ้านส่วนที่2อันนี้คือพื้นที่กึ่งสาธารณะเพื่อนบ้านสามารถเดินเข้ามาใช้สอยได้เราอยากให้เพื่อนบ้านเข้ามาใช้ได้ในกรณีที่เจ้าของบ้านเชิญเพื่อนบ้านเข้ามานั่งพักคุยกันก็จะมีเพื่อนบ้านที่อาจจะมีความสนิทระดับหนึ่งถ้าคนทั่วไปก็อาจจะอยู่แค่ข้างหน้าตรงนี้ยังมีต้นไม้ต้นหนึ่งใช่ก็เป็นเสม็ดแดงคล้ายๆข้างหน้าเล่นฟอร์มเหมือนกันก็คือพูดง่ายๆต้นข้างหน้าคือต้นสาธารณะอันนี้กึ่งสาธารณะเวลาคนในบ้านมองจะเห็นต้นนี้เด่นและเห็นต้นข้างหน้าบ้านเป็นแบ็คกราวด์แต่คนหน้าถนนจะเห็นต้นหน้าบ้านเป็นจุดเด่นโฟกัสแล้วเห็นข้างในเป็นแบ็คกราวด์มันก็เหมือนเกื้อกันอ่ะต้นหนึ่งในอีกมุมหนึ่งเป็นได้ทั้งโฟกัสและแบ็คกราวด์มันก็สร้างความน่าสนใจทำให้ตัวต้นไม้มันดูแน่นขึ้นยอดด้านบนนะครับความเขียวมันซ้อนกันและผนังตัวเนี้ยที่เราทำสีขาวมันก็เหมือนเป็นเฟรมรูปเป็นฉากลับแสงและเงาของต้นไม้ความสวยของธรรมชาติมันไม่ได้อยู่ที่แค่ต้นไม้อย่างเดียวมันคือเรื่องของแสงเงาลมก็เป็นเอฟเฟกต์เป็นมิติที่เพิ่มขึ้นใช่เป็นมิติถูกครับแล้วก็ลมยังผ่านได้นะสังเกตแก๊ปสังเกตวัสดุกำแพง2ด้านจะไม่เหมือนกันอันนี้เป็นอิฐมีวางเป็นรูให้ลมผ่านได้ให้มองทะลุได้นิดนึงด้านในเป็นเหล็กนะครับส่วนตัวคืออยากให้มันดูทึบแน่นนิดนึงก็เลยใช้วัสดุที่เราคุ้นเคยก็คืออิฐแต่มาวางในภาษาสมัยใหม่ขึ้นก็คือมีการวางซ้อนเหลื่อมกันทั้งฉากให้ลมผ่านได้ให้คนข้างหน้าคนข้างนอกเนี่ยยังมองเห็นความเป็นไปในบ้านได้นิดเดียวเพราะว่าเรายังต้องคอนโทรลความเป็นส่วนตัวของเจ้าของบ้านมองเข้ามาเจอรั้วเหล็กอีกระนาบหนึ่งมันเลยเล่นแพทเทิร์นคนละแบบกันด้านในเป็นเหล็กทั้งหมดกันโจรเข้าไปด้านในสังเกตมันจะสูงเลยรั้วเหล็กเนี่ยมันจะสูงประมาณ3 เมตรแล้วถ้าได้ยินจากด้านในแต่ถ้าสมมติไปยืนหน้าถนนมันจะสูงประมาณ4 เมตรกว่าดังนั้นไอ้รั้ว4 เมตรกว่าถ้าเราไปวางหน้าถนนเลยโอ้ไม่ได้มันทึบจนเกินไปเราก็เลยเกิดการทอนเลเยอร์ขึ้นเพื่อให้เจ้าของบ้านรู้สึกปลอดภัยมากยิ่งขึ้นแล้วสมมติโจรหรืออะไรเงี้ยมองเข้ามามันจะรู้สึกว่าโอ้โหข้างในมันก็ยังมีรั้วอีกเลเยอร์นึงที่มันสูงแบบเกือบ5 เมตรเลยมันคือการทอนสเกลด้วยแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยโอเคแต่ตอนนี้เรามาถึงพื้นที่ตรงนี้กันก่อนที่ใช่มันอยู่หน้าบ้านแล้วก็เมื่อกี้อาร์ตบอกว่าตรงนี้เป็นคอร์ดลีลาวดีซึ่งโอเคตอนที่เราอยู่ข้างหน้าเรามองขึ้นมาเห็นนะแล้วอาร์ตก็บอกว่าตรงนี้มันทำหน้าที่เหมือนเป็นแบบเซมิพับลิกอีกด้วยใช่เราก็เลยยิ่งงงเข้าไปใหญ่เฮ้ยเจ้าของบ้านเขาปล่อยพื้นที่โล่งๆตรงนี้มาใช่เพื่อทำอะไรเพื่อแบบเป็นแค่สวนหินสวนกรวดแบบนี้แค่นี้เลยเหรอคือพื้นที่ส่วนนี้จริงๆเจ้าของบ้านอยากจะแปลนไว้เป็นที่ว่างอยู่แล้วล่ะกว้างประมาณ10 เมตรนะครับลึกประมาณ10 เมตรนี่แหละสำหรับลูกสาวหรือคนในครอบครัวถ้าอนาคตอยากจะเปิดร้านกาแฟหรือทำร้านบูติกหรือเจ้าของบ้านเนี่ยชอบเย็บปักถักร้อยอยู่แล้วอาจจะทำเป็นสตูดิโองานคราฟอะไรก็แล้วแต่ในพื้นที่ส่วนนี้ซึ่งยังไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่โอเค2 ปี5 ปี10 ปีแล้วแต่มันก็เลยดีกว่าปล่อยเป็นที่โล่งเฉยๆ
ลีลาวดีพวกเนี้ยถ้าแก๊ปเดินจากซอยมาจะเห็นเนาะเพื่อนบ้านเราก็ปลูกลีลาวดี เราเมื่อกี้เห็นอยู่นะใช่มีความเชื่อมโยงกันใช่ถูกต้องเลยเราอยากเชื่อมโยงชุมชนเข้าด้วยกันโดยใช้พันไม้ที่ใกล้เคียงกันแล้วก็ข้อดีของลีลาวดีคือมันใบใหญ่ทำความสะอาดง่ายแล้วก็เวลาที่สมมุติเราต้องการใช้ที่ดินแปลงนี้จริงๆเนี่ยเราสามารถล้อมลีลาวดีเข้าไปปลูกด้านในได้ไม่ต้องตัดทิ้งนะคือลีลาวดีมันเป็นพืชที่แบบล้อมง่ายอยู่ละมันก็เกิดความยืดหยุ่นในการใช้พื้นที่นะเกิดขึ้นสังเกตว่าพื้นมันถึงโรยกรวดทั้งหมดเลยเพื่อให้คนเหยียบได้แล้วไม่ต้องดูแลรักษามันเยอะมากเหมือนกับหญ้าถ้าเป็นหญ้าเนี่ยมันสนามมันจะตายพอย้อนกลับไปทำไมมันถึงมี Public Area พอบอกไปร้านกาแฟโอเคเข้าใจมากเข้าใจแล้วเนาะเข้าใจมากขึ้นเดี๋ยวเลยผนังตรงนี้เราสามารถ move ออกเมื่อไหร่ก็ได้เพื่อที่สวนที่เป็น Public Area มันจะเป็นสวนของหน้า Coffee Shop โดยทันทีและสวนในบ้านที่เราสามารถมองทะลุได้ก็จะเป็นสวนที่ต่อเนื่องกับร้าน Coffee Shop ซึ่งลูกค้าเนี่ยมองเข้าไปเห็นได้ใช่แต่เขาเข้าไปไม่ได้แล้วก็มองทะแยงเข้าไปที่ห้องนั่งเล่นไม่ได้เพราะว่าแผงฟาสาดมันบังอยู่ซึ่งจริงๆตรงนี้มันเหมือนกับว่าต้องคิดเรื่องของโซนนิ่งแล้วก็การใช้งานในอนาคตเผื่อให้เจ้าของบ้านไปแล้วถูกต้องซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ต้องคิดเผื่อไว้เยอะมากทีเดียวใช่แล้วเราก็ทำให้มันสนุกขึ้นแหละว่าแล้วก็ได้ประโยชน์คุ้มค่าในเวลาที่ยังไม่ได้ใช้งานซึ่งอันนี้คือโจทย์ของเจ้าของบ้านเนาะหน้าที่ของเราหรือดีไซเนอร์ก็คือการเสริมให้ที่ดินมันเกิดประสิทธิภาพสูงที่สุดซึ่งมันเจ๋งตรงที่ว่าโอเคเจ้าของบ้านเขาไม่ได้ว่าแบบมาถึงอยากจะสร้าง Public ไม่ใช่ให้กับคนตรงนี้หรอกเพียงแต่ว่าเขาอยากจะทำเป็นร้านกาแฟแต่ว่าระหว่างที่อาร์ตทำไปเนี่ยเห็นความเป็นไปได้ในการที่มันทำให้เกิดประโยชน์กับส่วนรวมมากกว่าแค่เฉพาะบ้านหลังนี้หลังเดียวใช่แต่ต้องบอกอย่างนี้ครับส่วนรวมเนี่ยมันคือจุดที่เราคิดเองเมื่อก่อนเราโฟกัสอยู่ที่ครอบครัวคือเจ้าของบ้านงานของเรามันสามารถพัฒนาขึ้นไปอีกสเต็ปหนึ่งได้โดยการทำบ้านไม่ใช่เพื่อหนึ่งครอบครัวบ้างล่ะเพื่อคนหลายๆครอบครัวในชุมชนบ้านมันจะเป็นอะไรที่มากกว่านั้นเลยซึ่งเจ้าของบ้านก็จะได้รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เสียผลประโยชน์อะไรไปในสิ่งที่มันออนท็อปขึ้นมาทีนี้สำหรับตรงนี้ที่อาร์ตบอกเราเมื่อกี้ว่าแบบตรงนี้จริงๆแล้วมันเป็นแนวกันตกนะใช่แล้วก็สามารถจะเชื่อมโยงกับคนภายนอกได้ด้วยถูกต้องครับอันนี้อาร์ตเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นยังไงถ้าแกตะกี้เมื่อสักครู่ที่เราเดินตรงถนนจะเห็นกำแพงมันสูงเนาะแต่พอเรามายืนข้างบนจะเห็นว่าเฮ้ยกำแพงมันทำหน้าที่ไม่ได้แค่กำแพงแล้วแหละอยู่ในระดับที่เรามองไปเห็นได้กำแพงเราอยากทำกำแพงให้เหนือมากกว่ากำแพงก็คือตอนนี้กำแพงกลายเป็นราวกันตกมันก็จะมองเห็นเพื่อนบ้านถ้าบ้านหลังข้างๆใช้คอนเซปต์เนี้ยในการดีไซน์ด้วยเหมือนกันเฮ้ยชีวิตมันดีมากเลยชุมชนมันดีมากเลยเราอยู่บ้านหลังนี้คุยกับเพื่อนบ้านข้ามถนนได้โดยที่รถอยู่ในเลเวลที่ต่ำกว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนหรือบ้านโดยทั่วไปเนี่ยก็คือต้องเปิดรั้วคุยกันจริงแต่เปิดรั้วก็อันตรายนึกออกป่ะแล้วเวลารถวิ่งผ่านไปผ่านมาที่เราคุยอัดเทปกันอยู่เนี่ยโหรถวิ่งตลอดเวลาเลย คุยไม่รู้เรื่องแน่นอนเพราะว่าเวลาเราคุยกันมันไม่ใช่แค่การได้ยินเสียงมันคือ body language ตาต้องมองกันท่าทางเนาะมันจะถึงมีปฏิสัมพันธ์ดังนั้นเนี่ยมันตอบโจทย์หมดเลยก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ดีมากๆแล้วก็อย่างที่อาร์ตบอกถ้าเป็นบ้านเดิมอย่างเนี่ยที่เราเห็นกันอยู่เขาไม่มีระยะระหว่างตัวบ้านกับถนนด้วยนะสมมุติว่าถ้าเกิดเราเจอกันเราคุยกันข้างหน้าเนี่ยก็กลัวรถจะเฉี่ยวอะไรไปมาแบบเนี้ยอันนี้พอมีการยกสเต็ปขึ้นมาเฮ้ยมันกลายเป็นได้ประโยชน์แล้วก็คนในบ้านเองเนี่ยสมมติตอนเช้าเขามาเดินออกกำลังกายตรงนี้ก็ยังคงมองเห็นเพื่อนบ้านถูกต้องเลยแล้วเราว่าตรงนี้มันทำให้เห็นว่ามันแตกต่างจากบ้านหลังอื่นที่โดยปกติแล้วรู้ว่าสูงแล้วปิดกั้นตัวเองคือไม่ยุ่งกับคนข้างล่างจริงๆพออย่างแค่ฟังมาตอนนี้เราอยู่กันแค่2โซนแต่รู้สึกว่าการที่เปิดบ้านออกเรารู้สึกกลับชอบกับการที่ปิดแล้วพยายามจะให้สร้าง private เนี่ยต้องบอกว่าคอนเซปต์นี้ก็ใช้กับหลังอื่นไม่ได้ อย่างไอ้ที่ดินแปลงด้านหน้าที่เรายืนอยู่เนี่ยมันคงใช้ไม่ได้มันเป็นด้วยโจทย์ของเจ้าของด้วยแล้วก็ที่ตั้งโลเคชั่นด้วยนะแต่ละที่หรือแม้กระทั่งที่ดินแปลงเนี้ยไปวางอยู่กลางเมืองเลยที่รอบข้างเป็นตึกแถวทั้งหมดหรือเป็นชุมชนแออัดก็ทำลักษณะนี้ไม่ได้เหมือนกันมันก็อาจจะต้องเป็นคอร์ดปิดเหมือนเดิมก็ได้เพียงแต่ว่าก็อาจจะมีวิธีโซฟปัญหาอีกแบบในการดึงธรรมชาติเนี่ยคืนให้กับข้างนอกบ้างแล้วออกจากกรอบของบ้านที่สร้างตันๆแล้วมีขอดต้นไม้อยู่ตรงกลางโอเคฮะทีนี้ให้อาร์ตมาเล่าถึงด้านในบ้างนะนี่โอ้โหจริงๆยังไม่เข้าไปในบ้านนะแต่มีเรื่องให้เล่าเยอะแยะมากตรงนี้มันจะมีรั้วอีกชั้นหนึ่งอย่างที่อาร์ตบอกแล้วก็เริ่มจะเผยให้เห็นข้างในแล้วว่าเฮ้ยมันมี
เป็นคอร์ดอันนี้ก็เรียกว่าเป็นคอร์ดภายในบ้านแล้วนะใช่หรือจะใช้คำว่ากึ่งจริงๆเราเรียกมันว่ากึ่งส่วนตัวคือจริงๆมันส่วนตัวแหละเพราะคนข้างนอกเข้าไปใช้ไม่ได้แต่แค่ให้มองเห็นได้เลยยังเป็นกึ่งอยู่เพราะเดี๋ยวมันจะมีส่วนตัวอีกที่คนข้างนอกก็มองไม่เห็นจากอันแรกสุดคือ Public ข้างนอกเลยอันนี้ Semi Public อันนี้ก็คือ Semi Private ใช่ดีไซน์ตรงนี้เป็นยังไงบ้างเห็นมันมีลักษณะของเนินอะไรแบบนี้ด้วยนะก็ไอ้พื้นที่สีเขียวตรงนี้ถ้าสมมติแก๊ปดูจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่นะการที่เราทำหญ้าเรียบทั้งหมดเหมือนด้านนอกตรงนี้ที่โรยหินน่ะมันจะยิ่งทำให้สวนดูเล็กเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยการสร้างเนินขึ้นมาเนี่ยมันทำให้พื้นที่ผิวของสนามหญ้ามันเยอะขึ้นกว่าปกติมันเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าสวนมันใหญ่ขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคือการที่เราทำเนินพวกนี้ส่วนหนึ่งมันคือน่าสนใจตรงที่ว่าเวลาเรายืนอยู่ข้างนอกเนี่ยมองเข้าไปเนี่ยเนินพวกนี้บางทีมันช่วยทอนสายตาทอนความ privacy ของในบ้านแทนที่จะมองไปแล้วเห็นหน้าต่างเลยเนินบางเนินมันก็จะบังโซฟาบางที่นั่งบางเตียงนอนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจะมีเตียงนอนของห้องนอนของคุณย่าอยู่ในฝั่งตรงข้ามเหมือนกันไอ้ตัวรั้วเนาะอย่างที่เราคุยกันแหละว่ามองเข้าไปใน living room มันจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าแผ่นที่มันเป็นแนวตั้งๆขึ้นมาช่วยพรางตาแล้วเราบังคับให้คนมองเฉพาะระนาบตรงเพื่อเห็นสวนแล้วก็มองทะลุเข้าไปเห็นผนังทึบของตัวบ้านเป็นหลักโดยมีต้นหลิวเป็นแบ็คกราวด์นะครับเรามองโครนของต้นด้านในได้ลางๆเพราะว่าระแนงพวกนี้จะพรางตาอยู่แต่แน่นอนเราอนุญาตให้เขาเห็นยอดต้นไม้แบบเต็มๆโดยไม่มีอะไรบังดังนั้นเนี่ยตัวนี้แหละคือจุดที่น่าสนใจคือเราให้ 100% เลยของสวนตัวนี้คือยอดไม้แก่สาธารณะแต่เราให้โคนแค่ประมาณ 50-60%แต่ถ้ามองจากถนนจะไม่เห็นโคนมันจะมีเลเยอร์ของการอนุญาตให้เห็นสวนไปเรื่อยๆขึ้นอยู่กับความสำคัญของแขกที่เข้ามาในบ้านโอ้แต่จริงๆต้องบอกว่าไอการรับรู้ผ่านการมองเห็นที่อาร์ตคิดมามันละเอียดมากๆนะแล้วก็อย่างหนึ่งที่เราชอบคือมันมีเลเยอร์ที่หลากหลายอย่างเอาจริงยอมรับตามตรงว่าตอนแรกเราก็สงสัยว่ามีเสม็ดแดงข้างนอก1ต้นแล้วข้างในต้องมี1ต้นด้วยแต่อาร์ตบอกพอมันซ้อนกันแล้วมันก็มีมิติมีของมันนะอย่างตรงนี้เองเราก็เห็นว่านอกจากหลิวที่อยู่ด้านในด้านหน้าเนี่ยก็อาร์ตมีคุยกับเราว่าเป็นต้นชุมแสงซึ่งอันนี้จริงๆถือเป็นต้นประธานเลยไหมถ้าในบ้านเนี่ยถูกต้องเลยอันนี้คือต้นประธานของบ้านก็ยังคงเห็นว่ามันก็มีลักษณะของการซ้อนกันแล้วก็มีtexture ใบที่มันแตกต่างกันอย่างนี้ทำไมถึงเลือกเป็นต้นชุมแสงกับต้นหลิวคือต้องบอกว่าอย่างชุมแสงเนี่ยเจ้าของบ้านชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วเพราะว่าเวลามันแผ่เต็มที่ใบของมันละเอียดแล้วเวลาแสงที่มันลงจากใบมาแล้วใบชุมแสงเวลามันไหวไปไหวมาเนี่ยสนามมันดูสวยดีคล้ายๆกับหลิวมันก็จะมีการพัดของมันเวลานั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่เห็นชุมแสงเพราะต้นมันใหญ่เราเลยเอาเส้นของหลิวเนี่ยมาเป็นไม้รองเพื่อเหมือนผ้าม่านให้มันดูผิวเพื่อให้มันเกิดมูฟเมนต์ของสวนไม่งั้นสวนมันจะนิ่งแห้งเลยโอเคฮะก็ถือว่าลึกซึ้งที่สำคัญคือยังไม่ได้เข้าไปดูตัวบ้านเลยเราจะไม่ได้พูดอาร์คิเทคเจอร์กันเท่าไหร่เลยรู้สึกว่ามันพิเศษมากอันนี้แบบไม่ได้พูดอาร์คิเทคเลยว่าแบบบ้านเป็นยังไงทำไมต้องเลือกฟอร์มแบบนั้นแบบนี้โอเคแต่เดี๋ยวเราให้อาร์ตพาเข้าไปดูภายในกันครับพาแก๊ปเข้ามาข้างในครับเข้ามาภายในตัวบ้านแล้วแต่มันเงียบขึ้นนะอาร์ตใช่ช่วงตอนต้นของคลิปนี้คนอาจจะแบบเสียงรถเสียงอะไรเต็มนี่คือไม่ได้เตรียมกันมาด้วยนะมันวุ่นวายจริงในถนนเส้นนี้ข้างนอกแต่เข้ามาเนี่ยเหมือนอีกโซนนึงอีกโลกนึงเลยไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเลยแต่ว่าตรงนี้สวยเลยแล้วเข้ามาก็เห็นสวนสว่างคือข้างในจะสลัวหน่อยเพราะว่าเราอยากโฟกัสให้แสงช่วงเช้ากับช่วงบ่ายก็จะไม่เหมือนกันให้แสงลงที่สวนเต็มการที่เราทำบ้านเป็นคอร์ดสมัยก่อนที่เราทำเราก็จะพบปัญหาว่าพอมันล้อมคอร์ดเนี่ยแสงมันจะไม่ลง 100% เพราะมันจะเกิดเงาบ้านพาดอยู่บนสวนแต่อย่างเงี้ยเราจะเห็นชัดเจนเลยว่าแสง 100% ลงที่สวนแล้วมันก็จะเหมือนเป็นสปอตไลท์ไปในตัวเราเอาบ้านมาวางอยู่กลางสวนแล้วเวลาเข้ามาเนี่ยมันจะเห็นสวน2ฝั่งเลยแล้วเวลาเราเปิดหน้าต่างหรือเปิดประตูโล่งเนี่ยมันโฟถึงกันได้หมดเลยบ้านหลังนี้เราจะเห็นเลยว่าที่อาจจะไม่ได้ใหญ่มากหรืออาจจะเท่ากับบ้านหลังอื่นแหละแต่ว่าเวลาเข้ามาอยู่ในห้องนั่งเล่นมันระเบิด
จนถึงขอบที่ดินเลยยังไม่นับที่เรามองทะลุไปเห็นสวนของเพื่อนบ้านนะในมุมต่างๆเนี่ยถ้าแก๊ปอยู่องศาเนี่ยจะเห็นเลยเราเห็นต้นไม้ในส่วนของเราคือเราอยากให้โฟกัสเห็นสนามหญ้าเห็นเนินมองออกไปเห็นรั้วเหล็กสีขาวเป็นแบ็คกราวด์เหนือรั้วเหล็กแบ็คกราวด์เห็นยอดต้นลีลาวดีที่มีดอกขาวแมทชิ่งกับตัวรั้วแล้วมองทะลุใบของลีลาวดีไปเห็นต้นไม้ของเพื่อนบ้านจากมุมเนี้ยที่ลูกค้านั่งทำครัวหรืออยู่ในห้องนั่งเล่นเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยสวนแล้วมันใหญ่ว่ะมันลึกไปเรื่อยๆแล้วอีกหน่อยต้นอโศกอินเดียเนี่ยถ้ามันโตขึ้นสูงถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะไปช่วยบังเพื่อนบ้านและเราเลือกอโศกอินเดียเนี่ยถ้าสมมติแก๊ปมองด้านนู้นจะเห็นต้นอโศกอินเดียเวลามันเต็มแผงเมื่อไหร่เราจะไปขโมยอโศกอินเดียของเพื่อนบ้านมาเป็นรั้วของเรา เวลาเรานั่งอยู่เนี่ยจะรู้สึกเฮ้ยรั้วบ้านเรามันไปอยู่ถึงตรงนู้นเลยนี่หว่าทั้งที่จริงมีถนนกั้นนะใช่แต่พอมองเห็นมันเชื่อมกันเลยมันจะกลายเป็นแบบรั้วที่เป็นรั้วจริงๆพร้อมกับรั้วต้นไม้แล้วเอารั้วต้นไม้ของเราไปต่อกับรั้วต้นไม้เพื่อนบ้านมันกลายเป็นที่ดินเราใหญ่ขึ้นโดยปริยายเลยในแง่การมองเห็นนี่แบบเราชอบนะที่อาร์ตให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เรารู้สึกว่าก็เป็นบ้านหนึ่งหลังที่แบบมันมีการคิดเรื่องนี้เยอะมากๆอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของเพื่อนบ้านที่อาร์ตก็เคยบอกว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนอาจจะทำรั้วสูงอะไรแบบนี้ใช่ไหมอย่างตรงนี้ก็คือตั้งใจเปิดให้เห็นกันเลยแล้วเรารู้สึกไหมว่าอย่างนี้เพื่อนบ้านก็มองเข้ามาเห็นเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆตรงเนี้ยเข้ามาในเป็นเหมือนเซมิไพรเวทละกึ่งส่วนตัวเราอยากให้เพื่อนบ้านพอมองเห็นต้นไม้เราแต่เขาต้องไม่มองมาเห็น living room ต้นไม้ที่เป็นชุมแสงต้นประธานเนี่ยมันถูกวางไว้ตำแหน่งที่บล็อกหน้าต่างเขาพอดีนะครับแล้วเราก็เอาหลิวเนี่ยมาพลางเห็นไหมถ้ามองทะลุไปมันจะเห็นเพื่อนบ้านอีกหลังนึงหลิวเนี่ยมันเป็นตัวสกรีนชั้นดีเลยให้เราแล้วอีกหน่อยเราคาดหวังว่าอย่างที่บอกเนาะว่าตัวอโศกอินเดียที่อยู่ริมรั้วด้านนอกเนี่ยถ้ามันสูงเต็มเลเยอร์เมื่อไหร่มันจะเกิดเลเยอร์ของต้นไม้อีก 2-3 เลเยอร์เพื่อทำให้เราไม่เห็นเพื่อนบ้านและเพื่อนบ้านไม่เห็นเราแต่ทั้ง2ฝ่ายเห็นสีเขียวแทนที่เห็นผนังทึบซึ่งนี้เป็นประโยชน์ที่ได้ทั้งคู่เลยแล้วก็ลมยังผ่านได้เราเห็นแสงธรรมชาติเต็มที่แค่เปลี่ยน mindset นิดนึงจากการที่เราเอา architecture งานสถาปัตย์มาเป็นตัวบังเพื่อนบ้านเราเอา landscape มาช่วยโดยที่มีงานสถาปัตย์เป็นตัวล้อมสเปซของ landscape แล้วก็ให้พูดเรื่องทิศนิดนึงได้ไหมว่าฝั่งนี้นี่คือเป็นทิศอะไรยังไงแล้วมีการคำนึงเรื่องแสงเรื่องลมยังไงบ้างฮะเรื่องแสงแดดช่วงเช้าก็จะมาทางทิศตะวันออกคือด้านนี้ส่วนฝั่งนี้ก็จะได้แสงช่วงเช้าเต็มที่เลยแล้วก็ย้ายไปทิศตะวันตกด้านหลังส่วนเซอร์วิสส่วนผนังทึบหรือโถงบันไดมันถึงโดนบังไว้ด้านหลังคือทิศตะวันตกกับทิศใต้ที่เป็นด้านที่ร้อนที่สุดเราเปิดทิศตะวันออกให้สวนพอได้แดดช่วงเช้าแล้วพอช่วงเย็นๆเดี๋ยวพระอาทิตย์จะอ้อมมาที่สวนที่เป็นสวน private ส่วนตัวดังนั้นจะเห็นว่าช่วงเช้าหรือช่วงเที่ยงเนี่ยแดดด้านนี้จะลงมาแรงมากเลยแต่เจ้าของบ้านสามารถไปนั่งที่สวนที่เป็นสวน private ได้โดยไม่โดนแดดเพราะมันจะเป็นพื้นที่ที่ร่มเกือบตลอดเวลาเลยดังนั้นเราจะใช้พื้นที่ใช้สอยของสวนและระเบียงได้อย่างเต็มประสิทธิภาพส่วนที่ร้อนใช้ไว้ดูส่วนที่เย็นตลอดวันนั่งได้ชิลได้จับใบไม้ได้ซึ่งเป็นส่วน private แต่ถ้าเย็นๆหรือเช้าตู่หน่อยที่พระอาทิตย์แดดไม่ได้ร้อนมากคุณยายสามารถมาเดินที่สนามนี้ได้และไอ้เนินพวกเนี้ยมีข้อดีใช่ๆมันคือนั่งหรือนอนก็ได้แต่ถ้าสนามหญ้าเรียบๆเนี่ยบางทีมันฟีลลิ่งของการนั่งมันไม่ได้ยิ่งถ้าคนมีอายุไปนั่งเนี่ยมันลุกไม่ขึ้นเลยมันก็เลยเหมือนได้ทั้งลูกเล่นด้วยได้ทั้งฟังก์ชันด้วยทีนี้เราเข้ามาดูภายในบ้านบ้างให้อาร์ตเล่าว่าชั้น1เนี่ยมีฟังก์ชันอะไรบ้างแล้วก็แบ่งเป็นพื้นที่แบ่งเป็นห้องยังไงบ้างจริงๆบ้านหลังนี้ถ้าแก๊ปเดินเข้ามาก็จะเห็นความที่มันไม่ค่อยได้ซับซ้อนความซับซ้อนมันอยู่ที่แลนด์สเคปข้างหน้าเนี่ยแหละกับเลเยอร์ของสวนแต่ข้างในเข้ามามันก็คือบ้านปกติเลยก็คือเข้ามาเจอ living room dining room ที่เรานั่งอยู่แล้วก็แผนที่เป็นครัวโชว์ซึ่งเป็นครัวที่ทำเจ้าของบ้านทำจริงนะแล้วก็จะไปต่อเนื่องกับครัวไทยที่อยู่หลังประตูบานนี้แล้วก็มีโถงบันไดขึ้นไปข้างบนบ้านเนี่ยชั้น1ประมาณนี้เลยซิมเปิลแล้วก็มีบ้านมีห้องคุณย่ากับห้องทำงานด้านหลังนิดนึง
ซิมเปิลมากข้างบนเป็นห้องนอนทั้งหมดพออาร์ตบอกว่าข้างหลังมันเป็นห้องทำงานเราเห็นมันมีอีก1 คอร์ดด้วยนี่ใช่ไหมอันนั้นก็จะเป็นคอร์ดที่ private ที่สุดละสำหรับห้องทำงานกับห้องคุณย่าอย่างเดียวซึ่งอยู่ใน living room เนี่ยอย่างที่เราบอกคือเราพยายามให้คนในบ้านได้ประสิทธิภาพกับได้ประโยชน์ของสวนทุกมุมดังนั้นการที่อยู่ในห้องนั่งเล่นเราจะเห็นสวนทุกสวนในบ้านทันที5 สวนอย่างที่อาร์ตบอกเลยใช่แล้วก็จุดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือจากประตูทางเข้าด้านหน้าเนี่ยมันเป็นเหมือนเส้นแกนที่พุ่งเข้าไปด้านในเลยนะใช่คือเราสร้างแกนไว้เพราะว่าเวลาเรานั่งทำงานสังเกตนะครับถ้ามองเปิดประตูบานเนี้ยตรงห้องทำงานเราจะเห็นสวนที่เป็นสวนส่วนตัวเองจริงๆเลยกับสวนที่เป็นพับบิกเลยคือคอนทราสต์กันมากแต่แน่นอนนั่งทำงานแล้วเห็นหน้าบ้านได้โดยที่คนที่อยู่หน้าถนนมองไม่เห็นเพราะว่ามันลึกคือมันทำให้เหมือนเราแม้เราจะนั่งทำงานเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราคงไม่ได้อยากจะตัดขาดจากโลกภายนอกแบบ 100% บางทีก็อยากจะเห็นคนเดินไปเดินมาเห็นรถวิ่งไปวิ่งมาบ้างในบางเวลานะส่งของหรือเปล่ามันเป็นเหมือนออปชันให้กับชีวิตเราไม่อยากจะไปคอนโทรลเจ้าของบ้านว่าคุณอยู่ในบ้านหลังนี้คุณต้องใช้ชีวิตอย่างเนี้ยคุณต้องตัดขาดจากโลกภายนอกมนุษย์มันตัดขาดจากโลกภายนอกทั้งหมดไม่ได้แต่แน่นอนบางช่วงเวลาเราอยากจะตัดขาดเราก็ทำได้ทีนี้มาถึงเรื่องของตัวบ้านบ้างการดีไซน์ว่าแบบทำไมถึงเลือกฟอร์มแบบนี้ฟาซาดทำไมถึงเป็นดีไซน์แบบนี้แล้วก็เรื่องของรูปด้านทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างเนี่ยคือจริงๆต้องบอกว่าในเชิงของงานสถาปัตย์เนี่ยหลังนี้ต้องบอกว่าเราพยายามทำให้มัน simple ที่สุดแหละแต่แน่นอนยังคงความทันสมัยโมเดิร์นแล้วก็เป็นซิกเนเจอร์ของงานของออฟฟิศเราอยู่ละแกก็น่าจะเห็นว่าซิกเนเจอร์ของฟาซาดที่เป็นฟาซาดระแนงที่เราใช้อยู่บ่อยๆซึ่งมันพูฟมาแล้วแหละว่ากันแดดกันฝนมีความเป็นส่วนตัวสูงคนนอกบ้านมองไม่เห็นข้างในบ้านมองเห็นได้ข้างนอกนะแล้วก็ควบคุมอุณหภูมิได้ไม่ร้อนมันคือซิกเนเจอร์ของฟาซาดเราแต่แน่นอนเราไม่ได้ดีไซน์ฟาซาดให้มันโดดเด่นจนเกินไปเพราะด้วยหัวใจหลักของบ้านหลังนี้อย่างหนึ่งคือเราอยากโชว์เรื่องของความเป็นธรรมชาติแล้วก็ใช้ฟาซาดเท่าที่จำเป็นก็คือหน้าถนนทั้งหมดเราใช้ฟาซาดแล้วไอ้ฟาซาดที่ทำรั้วด้วยเป็นตัวกระจายเสียงกับสะท้อนเสียงที่แก๊ปก่อนเข้ามาคุยในนี้เนาะก็จะเห็นว่าเสียงข้างนอกมันดังมากเลยพอเดินเข้ามาปุ๊บไอ้ฟาซาดเหล่านี้มันมีองศาของมันดังนั้นเสียงที่มันวิ่งเข้ามาเนี่ยมันโดนหักเหด้วยตัวฟาซาดตัวนี้สะท้อนออกไปด้านอื่นทำให้การที่อยู่ในห้องนั่งเล่นเนี่ยไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเยอะเมื่อเทียบกับข้างนอกโอ้โหอันนี้ก็ไม่เคยรู้นะว่ามันสามารถจะได้ระดับนี้เลยใช่คือจริงๆต้องบอกว่าเราก็ไม่ได้เก่งทั้งหมดนะถึงบอกว่านี่มันคือการทดลองพูดแบบไม่อายเลยก็คือไม่ได้คิดมาก่อนหรอก มันบังเอิญมันฟุกจริงๆก็แปลกเพราะว่าเราก็ยังคุยกันตลอดว่ามันเป็นบ้านหลังนึงที่มันเปิดนะคือไม่ได้เป็นบ้านที่ตั้งใจจะมีกำแพงสูงปิดทึบแต่พอเข้ามาภายในกับแบบเสียงมันแบบมันหายเยอะมากตอนแรกก็คิดว่าเป็นเรื่องของวัสดุกระจกหรือเปล่าหรือการก่อผนังที่แบบหนากว่าปกติอะไรแบบนี้แต่จริงไม่ใช่เรียกว่ามีส่วนดีกว่ามีส่วนมันเหมือนประกอบเข้าด้วยกันการที่ถ้าเราลองเปิดกระจกเนี่ยส่วนหนึ่งเสียงอาจจะเข้าบ้างแต่ก็ไม่ได้เข้าถึงขั้นแบบเราไม่มีไอ้รั้วระแนงด้านนอกเลยรั้วระแนงด้านนอกถ้าไม่มีเนี่ยเสียงจะเข้าเต็มกว่ามันเหมือนช่วยกันทอนไปเรื่อยๆหรือแม้กระทั่งต้นไม้ส่วนตัวเราก็ไม่รู้นะแต่ว่าคาดว่ามันก็น่าจะมีเอฟเฟกต์ของสิ่งพวกนี้ที่มันช่วยแอบซอร์บเสียงขึ้นไปเรื่อยๆดังนั้นแลนด์สเคปกันนะทั้งหมดแลนด์สเคปมันก็เลยเหมือนทำหน้าที่เหมือนไม่ได้แค่ความสวยงามหรือเชิงในการมองเห็นให้เห็นพื้นที่สีเขียวอย่างเดียวละมันช่วยกรองแสงได้ช่วงที่แดดลงมาตรงนี้จะจัดกันที่เรามีต้นหลิวเนี่ยสังเกตนะเงาด้านนี้ไม่ได้โดนต้นหลิวก็จะคมๆแต่ด้านนี้โดนต้นไม้นิดนึงมันก็ช่วยทอนได้ 50% ละจริงๆนะเสียงก็หลักการเดียวกันก็คงช่วยโดนทอนได้ด้วยเหมือนกันก็เป็นเรื่ององศาที่มีผลจริงๆแล้วก็อาร์ตก็ทำให้เห็นว่าทุกเอลิเมนต์เนี่ยมันทำงานในแง่ของการที่แบบทางเรื่องของประสบการณ์เรื่องของอุณหภูมิเรื่องของเสียงเรื่องของอะไรหมดเลยนะใช่คือเรื่องพวกนี้จริงๆต้องบอกว่าถ้าไม่ได้เข้ามานั่งอยู่ในบ้านหลังนี้แก๊ปไม่ได้เข้ามานั่งเนี่ยแล้วถ้าเราต้องไปบรรยายที่อื่นหรือไปพูดที่อื่นน่ะคุณอาจจะไม่เข้าใจคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยโม้หรือเปล่าพูดสร้างขึ้นมาเองหรือเปล่าใช่
คุณคอนเซปต์แรงหรือเปล่า อยู่ดีๆคุณมาทำสวนให้สาธารณะมันจะมีบ้านที่ไหนทำเจ้าของบ้านใครจะยอมแต่มันคือการพูฟให้เห็นว่าจริงๆเรามีลูกค้าแบบนั้นจริงๆแล้วก็เราก็อยากเป็นดีไซเนอร์ที่หาจุดลงตัวให้ได้เจ้าของบ้านต้องได้ผลประโยชน์สูงสุดอยู่แล้วอันนี้คือหัวใจหลักในการออกแบบบ้านแต่แค่เผื่อแผ่ให้คนอื่นทีนี้อีกจุดหนึ่งที่อยากให้พูดถึงก็คือเดี๋ยวเราเดินมาดูในส่วนของคอร์ดตรงนี้กันก็เป็นอีกหนึ่งคอร์ดที่มันค่อนข้างจะ private มากๆเลยนะใช่